สายสืบไร้เงาณสถานีตำรวจแห่งหนึ่งกลิ่นไอคดีปริศนาลอยคละคลุ้งเมื่อร่างของนักธุรกิจหนุ่มถูกพบนอนตายอย่างปริศนาและไร้ร่องรอยของฆาตกรคดีนี้เป็นของนายนะคงเดชผู้กำกับยื่นแฟ้มคดีให้กับชายหนุ่มรูปร่างสันทัดใบหน้าถูกบดบังด้วยหมวกไหมพรมและแว่นตาดำคงเดชสายสืบมือหนึ่งผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทว่าไม่เคยมีใครล่วงรู้ตัวตนที่แท้จริงเขารับแฟ้มคดีมาพินิจพิจารณาอย่างระมัดระวังผมจะรับคดีนี้ขอบคุณครับผู้กำกับที่เกิดเหตุคงเดชใช้ความสามารถในการสังเกตและวิเคราะห์หลักฐานจนสืบพบเบาะแสสำคัญที่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆมองข้ามข่าวการสืบสวนของเขาแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วจนสื่อตั้งฉายาให้เขาว่าสายสืบไร้เงาสมกับที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงคงเดชมองหลักฐานตรงหน้ารู้ดีว่าคดีนี้ไม่ธรรมดาเขาต้องงัดทุกกลเม็ดเพื่อไขปริศนาโดยไม่ถูกเปิดเผยตัวตนแม้จะเป็นงานที่ยากลำบากเพียงใดเพราะนี่คือหน้าที่ของเขาสายสืบไร้เงาคงเดชออกจากสถานีตำรวจพร้อมกับแฟ้มคดีในมือเขาเดินลัดเลาะตามตรอกซอกซอยเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของผู้คนก่อนจะเข้าไปในห้องทำงานลับของเขาคลี่แผนที่และรูปถ่ายสถานที่เกิดเหตุวางเรียงรายก่อนจะจดโน้ตบันทึกเพิ่มเติมถึงสิ่งที่ผิดปกติที่พบทำไมถึงไม่มีรอยการต่อสู้เลยนะแล้วอาวุธที่ใช้ล่ะหายไปไหนเขาพินิจพิเคราะห์หลักฐานอย่างถี่ถ้วนก่อนสายตาจะหยุดนิ่งที่ภาพถ่ายใบหนึ่งเขาค่อยๆหยิบมันขึ้นมาดูแล้วก็อุทานออกมาด้วยความตกใจนี่มันเอ๊ะบนภาพคือวัตถุเล็กๆที่ดูผิดที่ผิดทางเมื่อเทียบกับภาพรวมของสถานที่เกิดเหตุถือว่านี่จะเป็นเบาะแสสำคัญนะเขารีบคว้ากล้องและอุปกรณ์ตรวจหลักฐานก่อนจะรุดออกจากห้องทันทีเพื่อไปยังที่เกิดเหตุอีกครั้งหวังว่าจะได้พบความจริงบางอย่างที่จะนำไปสู่การไขคดีในครั้งนี้ในขณะเดียวกันไม่ไกลจากสถานีตำรวจเงามืดปริศนากำลังสังเกตการความเคลื่อนไหวของคงเดชอยู่ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงความลึกลับว่าใครกันแน่ที่จับตาดูสายสืบไร้เงาคนนี้ณ ย่านธุรกิจใจกลางเมืองใหญ่ตึกระฟ้าสูงตั้งตระหง่าเรียงรายหนึ่งในนั้นคือคฤหาสน์หรูของธนดลนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลที่กลายเป็นเป้าสนใจของคงเดชคดีนี้ดูจะเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติและเหตุการณ์ทั้งหมดชี้ไปที่นายธนดลเขาแอบซุ่มอยู่ใกล้คฤหาสน์สังเกตการความเคลื่อนไหวก่อนจะสวมบทพนักงานส่งพัสดุเข้าไปภายในเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังอีกไม่กี่วันการส่งมอบครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นพวกแกรู้หน้าที่ของตัวเองนะอย่าให้มีอะไรผิดพลาดล่ะเสียงจากอุปกรณ์ดักฟังยืนยันสิ่งที่คงเดชสงสัยเขารีบถอยออกห่างอย่างรวดเร็วและเงียบเชียบเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ระหว่างทางกลับคงเดชถูกลอบจู่โจมจากพวกนักเลงในซอยเปลี่ยวแต่ด้วยความชำนาญเขาจัดการพวกนั้นได้อย่างง่ายดายทว่าจู่ๆเขากลับถูกขู่เข็นโดยชายปริศนาอย่ามายุ่มย่ามเรื่องนี้ไปมากกว่านี้อีกนะถ้าไม่อยากเดือดร้อนคุณเป็นใครเดี๋ยวก่อนคุณรู้ได้ไงว่าผมสืบคดีนี้ก่อนที่คงเดช
จะทันซักไซชายปริศนาก็ผลักเขาไปข้างหลังพลางชี้ไปที่กำแพงเมื่อคงเดชหันกลับมามองชายปริศนาก็หายตัวไปแล้วเหลือไว้เพียงกระดาษแผ่นเล็กติดอยู่บนผนังมีข้อความเขียนไว้ว่าพบกันที่สวนสาธารณะคืนนี้เที่ยงคืนถ้าอยากรู้ความจริงคงเดชมองกระดาษในมือรู้ดีว่านี่อาจเป็นกับดักหรือเบาะแสสำคัญแต่เพื่อไขคดีนี้ให้ได้ความเสี่ยงนี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาตัดสินใจไปตามนัดแม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนคงเดชมาถึงสวนสาธารณะตามนัดในยามวิกาลบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟริบหรี่สาดส่องทางเดินเขาสอดส่องหาชายปริศนาที่เหมือนจะร่วงรู้เบื้องหลังเบื้องลึกของคดีแต่กลับไม่พบวี่แววของอีกฝ่ายจู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังแว่วมาจากด้านหลังคงเดชหันขวับไปมองพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้นจากความมืดเธอคือมินตราอดีตนักข่าวสาวที่เคยตามติดคดีค้ายาเสพติดมาก่อนฉันมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับแผนการลอบส่งยาเสพติดครั้งใหญ่ของธนดลคุณต้องระวังตัวให้มากพวกเขารู้แล้วว่ามีสายสืบแฝงอยู่คุณรู้ได้ยังไงแล้วทำไมถึงมาบอกผมฉันติดตามคดีนี้มานานแล้วรู้ว่าคุณกำลังตามล่าความจริงเหมือนกันฉันอยากช่วยเหลือให้คดีนี้ลงเอยด้วยดีมินตราส่งซองเอกสารให้คงเดชบอกเป็นเล่มในว่ามีหลักฐานและข้อมูลสำคัญอยู่ในนั้นเธอจากไปพร้อมคำเตือนให้ระวังตัวทิ้งให้คงเดชครุ่นคิดถึงเบื้องหลังที่ยังคลุมเครือเมื่อกลับถึงห้องทำงานคงเดชรีบเปิดซองเอกสารเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ค้นพบทำให้เขาต้องตกตะลึงเพราะในนั้นมีรายละเอียดของแผนการและสถานที่ส่งมอบยาเสพติดจำนวนมหาศาลนี่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้ถ้าแผนนี้สำเร็จผลเสียจะตามมาอย่างมหาศาลเลยทีเดียวเขาตัดสินใจติดต่อหัวหน้าทีมเพื่อเตรียมวางแผนจู่โจมกลุ่มคนร้ายตามเบาะแสที่ได้มาหวังขัดขวางแผนการครั้งนี้ให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปณท่าเรือซึ่งเป็นท่าเรือร้างแห่งหนึ่งคงเดชแอบซุ่มอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์มองดูความเคลื่อนไหวเขาสวมบทบาทเป็นกรรมกรเข้าไปแฝงตัวในกลุ่มลูกน้องของธนดลหวังจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการส่งมอบยาเสพติดพรุ่งนี้เรือสินค้าลำใหญ่จะเข้าเทียบท่าพวกแกไปเช็คของในโกดังให้พร้อมอย่าให้บกพร่องทีเดียวครับนายผมจะจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนครับคงเดชแอบปลีกตัวเข้าไปในโกดังสินค้าต้องสงสัยที่ดูจะผิดปกติกว่าโกดังอื่นๆเขาค้นพบลังไม้จำนวนมากซุกซ่อนอยู่ข้างในมียาเสพติดและอาวุธผิดกฎหมายนี่มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดอีกนะต้องรีบแจ้งทีมเดี๋ยวนี้แล้วทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังลั่นขึ้นกระสุนเฉียดใบหน้าของคงเดชไปเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดเขาพุ่งตัวไปถูกลังไม้ใกล้ๆใครอยู่ตรงนั้นคงเดชรีบหลบหลีกออกมาขณะเสียงปืนดังระงมไล่หลังเขาต้องหาทางออกไปจากสถานการณ์นี้โดยเร็วก่อนที่จะถูกจับได้ด้วยความชำนาญคงเดชมุดหลบตามซอกตู้คอนเทนเนอร์และใช้เศษไม้ขว้างปาไปอีกทางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก่อนจะปีนหนีขึ้นรถบรรทุกที่กำลังแล่นออกมาจากท่าเรือได้สำเร็จขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันของลูกน้องของนายธนดลพวกเราโดนสายสืบแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มแน่ๆไอ้หมอนั่นต้องเห็นอะไรในโกดังไปแล้วเจ้านายต้องไม่พอใจเราแน่เลย
แผนการใหญ่มันจะพังไม่ได้นะเว้ยเราต้องเร่งส่งของออกไปซะก่อนที่ทางการจะมาถึงคงเดชได้ยินก็ขมวดคิ้วมุ่นกับข้อมูลที่ได้ยินเขารีบโทรแจ้งทีมให้เตรียมพร้อมจู่โจมทันทีพร้อมส่งพิกัดของท่าเรือลับและโกดังเก็บยาเสพติดผมจะกลับไปสืบเพิ่มทีมเตรียมชุดเอาไว้จู่โจมด้วยนะเราต้องปิดทางพวกมันให้ได้แม้จะเสี่ยงอันตรายแต่เขาก็หนีไม่พ้นที่จะต้องแฝงตัวเข้าไปอีกเขาหวังว่าการกลับไปคราวนี้จะทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงเพื่อขัดขวางไม่ให้ยาเสพติดไหลทะลักสู่ท้องตลาดพร้อมนำตัวคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายภายในบ้านพักของคงเดชบรรยากาศดูเงียบเหงาผิดปกติเขากำลังวางแผนก้าวต่อไปอย่างรอบคอบเพื่อสืบหาข้อมูลคดีที่ค้างคาในใจจู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้นสายจากหัวหน้าทีมสืบสวนคงเดชเกิดเรื่องใหญ่แล้วครอบครัวของนายกำลังตกอยู่ในอันตรายมีคนบุกเข้าไปในบ้านน่ะคงเดชรีบคว้ากุญแจรถพร้อมสิ่งของจำเป็นออกตามหาครอบครัวทันทีใจเต้นระทึกและหวาดหวั่นกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่บ้านของครอบครัวของคงเดชนั้นทุกอย่างพังเสียหายราวกับโดนพายุกระหน่ำแต่โชคยังเข้าข้างเมื่อครอบครัวของเขาไม่ได้รับอันตรายลูกแม่พวกมันถามหาตัวลูกบอกว่าให้หยุดยุ่งกับคดีนี้ไม่อย่างนั้นลูกจะไม่ปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่ต้องห่วงครับแม่ผมจะจัดการเรื่องนี้เองแม่กับน้องๆไปพักกับคุณป้าสักพักเดี๋ยวผมจะให้คนไปดูแลเขารู้ดีว่าคดีนี้อันตรายเกินกว่าจะถอยได้แล้วชีวิตคนที่เขารักกำลังโดนคุกคามแต่เขาก็ไม่อาจทิ้งภาระหน้าที่และความยุติธรรมไปได้คงเดชไปพบกับเพื่อนร่วมทีมพวกเขาช่วยกันวางแผนหาหนทางออกและหาทางเอาชนะกระบวนการค้ายาเสพติดโดยการหลอกล่อให้คิดว่าพวกเขาถอยแล้วผมจะหายตัวไปสักระยะหนึ่งให้ข่าวลือแพร่ออกไปว่าผมหนีคดีจากนั้นก็จะแอบสืบความเคลื่อนไหวของพวกค้ายาบ้าก่อนจะติดตามไปจับกลุ่มมันให้ได้การแสดงเป็นหมากล่อมีความเสี่ยงสูงคงเดชต้องฝากความปลอดภัยของครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหวังว่าแผนการครั้งนี้จะทำให้เหนือกว่าอาชญากรพร้อมลากพวกมันเข้าคุกให้ได้คงเดชกลับมายังห้องพักเขาเริ่มเชื่อมโยงหลักฐานเบาะแสต่างๆเข้าด้วยกันเพื่อคาดการณ์ถึงแผนการขั้นต่อไปของขบวนค้ายาบ้าถ้าเป็นไปตามนี้พวกมันก็น่าจะมีการส่งมอบครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่วันฉันคิดว่าจุดหมายปลายทางก็น่าจะเป็นเขาจ้องมองแผนที่ที่มีการวงกลมสถานที่แห่งหนึ่งเอาไว้มันคือรันเวย์ร้างที่ถูกใช้เป็นจุดลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายที่นั่นสินะคราวนี้พวกมันคงหนีไม่พ้นมือฉันแน่ด้วยเวลาอันจำกัดคงเดชรีบเตรียมแผนสำรองเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะมาถึงเขาสวมชุดปลอมตัวเป็นนักบินเพื่อแฝงเข้าไปในกลุ่มผู้ร้ายพร้อมแจ้งพิกัดให้หน่วยสืบสวนเข้ามาซุ่มรอเมื่อแผนเสร็จสับคงเดชเดินออกมาจากห้องทำงานด้วยสีหน้ามุ่งมั่นแต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเมื่อเห็นบางอย่างติดอยู่ที่ประตูมันคือภาพถ่ายของครอบครัวของเขาที่ถูกขีดค่าอย่างน่าสะพรึงพร้อมข้อความเขียนด้วยสีแดงฉานว่าอย่ามายุ่มย่ามไม่งั้นคนที่แกรักจะต้องตายไอ้พวกนี้
มันกล้าดียังไงมาขู่ฉันเขารู้ว่าตอนนี้ไม่เพียงแค่ชีวิตของเขาที่ตกอยู่ในความเสี่ยงหากแต่คนที่เขารักก็ไม่ปลอดภัยเช่นกันซึ่งเป็นเหตุให้คงเดชตั้งใจมากขึ้นที่จะต้องจับกลุ่มพวกอาชญากรให้ได้เพื่อความสงบสุขของผู้คนและความปลอดภัยของครอบครัวที่เขารักแม้จะถึงทางตันแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นี่คืองานของสายสืบอย่างเขาที่จะรักษากฎหมายและความยุติธรรมให้ได้ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามคงเดชเดินฝ่าความมืดมุ่งหน้าไปยังสนามบินเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญที่จะเป็นการชี้ชะตาทั้งคดีและชีวิตของเขาสายฝนกำลังโปรยปลายลงมาอย่างหนักณรันเวย์ลับกลางความมืดมิดเครื่องบินส่วนตัวของธนดลจอดนิ่งรอคอยการขนย้ายสินค้าต้องห้ามอย่างใจจดใจจ่อไม่นานนักคงเดชแฝงตัวอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนงานสายตาเพ่งพิษเครื่องบินอย่างหวาดระแวงเขารู้ว่าเมื่อขนย้ายยาเสพติดเสร็จสิ้นพวกมันจะรีบนำส่งให้ลูกค้าในต่างแดนทันทีหากพลาดโอกาสนี้คดีอาจไม่มีทางกลับมาปิดคดีได้อีกเชิญท่านประธานครับเสียงลูกน้องดังขึ้นก่อนจะเปิดประตูรถหรูให้ธนดลก้าวลงมาด้วยสีหน้าของเขาที่เคร่งเครียดแต่แฝงด้วยความมั่นใจก่อนจะเดินฉับๆไปยังเครื่องบินพร้อมส่งสัญญาณให้ปิดการขนย้ายออกคงเดชกำชับตัวเองว่านี่คือโอกาสสุดท้ายเขาต้องให้สัญญาณกองกำลังเข้าจู่โจมเดี๋ยวนี้แต่จู่ๆเสียงปืนก็ดังสนั่นจากยอดตึกฝั่งตรงข้ามกระสุนปริศนาพุ่งเฉียดหน้าธนดลเพียงนิดเดียวเหล่าลูกน้องต่างชักปืนออกมายิงโต้ตอบทันทีตัวเองก็ต้องรีบวิ่งหลบกระสุนกันจ้าละวันในเครื่องบินก่อนจะเห็นกลุ่มชายชะกันบนยอดตึกกำลังไต่ลงมาไอ้พวกตำรวจกิ๊กก๊อกคิดจะจับกลุ่มฉันง่ายๆหรือไงเฮ้อธนดลตะโกนลั่นพลางควักปืนออกมายิงสวนอย่างบ้าคลั่งแล้วลูกน้องก็รีบล้อมวงมาประกบเพื่อปกป้องเจ้านายในขณะเดียวกันก็ยิงกราดใส่ตำรวจที่บุกเข้ามาเป็นละลอกระหว่างนั้นคงเดชก็แอบย่องเข้าไปในห้องนักบินพร้อมปืนในมือเขารู้ว่าต้องคว้าตัวธนดลให้ได้ก่อนที่เครื่องบินจะบินขึ้นและทันใดนั้นเองประตูห้องก็ถูกเปิดออกธนดลยืนจ่อปืนเล็งมาที่เขาคุณคิดว่าจะจับฉันง่ายๆหรือไงสายสืบกระจอกกฎหมายต้องมาก่อนคุณต้องได้รับโทษทันจากสิ่งที่ก่อไว้แน่ผมไม่ยอมให้พวกคุณพ่นพิษร้ายใส่สังคมมากกว่านี้แล้ว เจ้าบทบาทจริงนะแต่วันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายของนายรู้ไว้ด้วยธนดลลั่นไกทันทีแต่คงเดชหลบได้ทันแต่ก็ไม่วายบาดเจ็บเล็กน้อยเขากัดฟันลุกขึ้นแล้วเล็งปืนไปยังธนดลที่กำลังวิ่งหนีออกจากห้องเสียงปืนดังขึ้น2 นัดธนดลสุดหวบลงขาของเขาถูกยิงทั้ง2 ข้างแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังพยายามลากตัวหนีต่อไปทิ้งเลือดเป็นทางยาวคงเดชรีบตามหมายจะล็อกตัวแต่ภาพตรงหน้าก็ทำเอาเขาชะงักงันพี่สาวและน้องชายของเขายืนอยู่ตรงนั้นในมือของพวกเขาถูกจับมัดไพร่หลังส่วนคอนั้นถูกธนดลเอาปืนจ่อเอาไว้พร้อมปิดชีพทั้งคู่ทันทีพี่อย่ามายุ่งนะไม่อย่างนั้นพี่กับน้องแกต้องตายคงเดชค่อยๆวางปืนลงกับพื้นจ้องมองคนร้ายอย่างไม่วางตาแต่ก็ยังคงความมุ่งมั่นในการรักษากฎหมายเอาไว้เช่นเดิมปล่อยพวกเขาไปซะฉันสัญญาว่าจะปล่อยแกไปไม่มีทางถ้าไม่มีตัวประกันแบบนี้ฉันคงไม่มีชีวิตรอดแน่ระหว่างนั้นเอง
เสียงไซเรนของตำรวจก็ดังใกล้เข้ามาธนดลยิ่งร้อนรนหนักสุดท้ายก็รีบผลักพี่สาวและน้องชายของคงเดชล้มลงกับพื้นก่อนจะรีบกระโจนหนีไปยังรถคันหนึ่งที่จอดรออยู่ใกล้ๆนั่นเองคงเดชรีบวิ่งเข้าไปโอบกอดพี่สาวและน้องชายเอาไว้พลางสูดหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอกแต่ก็รู้สึกผิดหวังที่พลาดทำให้คนร้ายหนีไปได้เขารู้ดีว่าต้องไล่ล่าตามให้ทันต้องจัดการกับคดีนี้ให้จบไม่อย่างนั้นวงจรอุบาทนี้จะยังคงมีไม่จบสิ้นสักพักกองกำลังตำรวจก็บุกเข้ามาที่เครื่องบินนำตัวลูกน้องของธนดลและของกลางมากมายกลับไปดำเนินคดีหัวหน้าทีมสืบสวนเข้ามาหาคงเดชสีหน้าของเขาดูหนักอึ้งเราควบคุมตัวลูกน้องได้เกือบหมดแล้วแต่ธนดลน่ะสิมันหนีไปได้เราจำเป็นต้องตามล่ามันให้ได้นะครับแต่ก่อนอื่นขอผมพาครอบครัวไปส่งที่ปลอดภัยก่อนนะครับผมกลัวว่าคนพวกนั้นจะกลับมาทำร้ายพวกเขาอีกแล้วเราค่อยมาวางแผนกันใหม่ทั้งสองแยกย้ายกันไปเป็นอันจบภารกิจในคืนนั้นแม้จะพลาดการจับกุมไปได้แต่การที่กวาดล้างลูกน้องไปได้เกือบหมดก็ถือว่าเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งเครื่องเสียงจากกลหนักดังสนั่นท่ามกลางโรงงานเก่าร้างแห่งหนึ่งยามวิกาลสีหน้าของคงเดชดูหมองคล้ำเป็นอย่างมากสภาพแขนซ้ายที่ถูกเข็มขัดรัดแน่นเพื่อห้ามเลือดส่งผลให้เขารู้สึกปวดไปทั่วร่างแต่นั่นไม่อาจสยบความมุ่งมั่นในการตามจับตัวธนดลไปได้หลังจากที่หลบหนีการจู่โจมไปได้อย่างบุดหวิดทีมสืบสวนก็เร่งตามหาเบาะแสของธนดลจนพบว่าเขาหลบซ่อนตัวอยู่ในโรงงานเก่าแห่งนี้พร้อมวางแผนจะหลบหนีออกนอกประเทศในเร็ววันครั้งนี้เราจะต้องวางแผนอย่างรัดกุมตัดช่องทางหนีทุกทางเราจะเอาคนอย่างมันมารับโทษให้ได้ทีมสืบสวนพยักหน้าเห็นด้วยกับสารวัตรพากันกระจายกำลังออกไปประจำจุดล้อมโรงงานหวังว่าจะกำจัดเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ให้สิ้นซากท่านสารวัตรถ้านายยังอยากเห็นหน้าครอบครัวอยู่อีกก็ถอยไปเสียเสียงของธนดลดังขึ้นจากเครื่องขยายเสียงก่อนที่จอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่จะค่อยๆเปิดเผยให้เห็นภาพของพี่สาวและน้องชายของเขากลับมาถูกมัดมือมัดเท้าอีกครั้งปากถูกอุดไว้ด้วยผ้าดวงตาฉายแววหวาดกลัวแล้วร้องขอความช่วยเหลือนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันปล่อยครอบครัวของฉันนะ ท่านนายไม่อยากให้พวกเขาเป็นอะไรไปก็วางอาวุธแล้วถอยไปเสียไม่งั้นก็หมดสิทธิ์ได้เจอหน้าพวกนี้อีกแล้วแรงอารมณ์ที่สุมอยู่ในอกของคงเดชพลุ่งพล่านเขากำปืนแน่นมือสั่นพยายามข่มอารมณ์โกรธแค้นเอาไว้แม้จะอยากวิ่งเข้าไปจัดการกับธนดลให้ราบคาบแต่ความปลอดภัยของครอบครัวก็สำคัญยิ่งกว่าสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจวางอาวุธลงอย่างเสียไม่ได้ฉันยอมแล้วปล่อยครอบครัวของฉันไป ต้องอย่างนี้สิรู้จักเชื่อฟังบ้างก็ดีงั้นก็ถอยไปอีกสัก100 เมตรสิแล้วฉันจะปล่อยพวกเขาไปคงเดชค่อยๆถอยห่างออกมาอย่างเชื่องช้าสมองครุ่นคิดหาหนทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้แต่ทันใดนั้นจู่ๆร่างของหญิงสาวคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนจอมอนิเตอร์เธอคือมินตานั่นเองอย่าตกหลุมพรางมันนะคุณคงเดชฉันจัดการช่วยครอบครัวของคุณเอาไว้แล้วตอนนี้พวกเขาปลอดภัยดีดังนี่วอนซะแล้วธนดลโกรธจัดและทันทีที่ได้ยินดังนั้นความโล่งอกก็ถาโถมเข้ามาคงเดชอยากจะกระโดดโลดเต้นแต่เขายังคงตั้งสติหันไปพยักหน้าให้กับหัวหน้าทีมเป็นสัญญาณให้เริ่มบุกเสียงปืนดังสนั่นจากทุกสารทิศทุกทิศทางกระสุนปะทะเข้าไปใส่กันจ้าละวันคงเดชกระโจนหลบหลังโต๊ะเหล็กขนาดใหญ่
พลางยิงสวนไปทันทีกองกำลังตำรวจรุดคืบหน้าเข้มเข้ามามากขึ้นทุกขณะคนร้ายล้มตายไปทีละคนสองคนแต่ธนดลก็หลบหนีเข้าไปลึกยิ่งขึ้นแกหนีไม่รอดแน่คราวนี้ฉันต้องจับแกให้ได้เขากระชากเสื้อตัวเองขึ้นมาพันแผลไว้ให้แน่นก่อนจะตวัดแกว่งปืนในมือพุ่งเข้าประชิดตัวธนดลอย่างรวดเร็วปะทะกันด้วยหมัดมวยอย่างดุเดือดจนธนดลเสียท่าล้มลงจบกันทีไอ้ธนดลแกหมดทางสู้แล้วเขาตรึงตัวนักค้ายาบ้าเอาไว้กับพื้นแต่จู่ๆธนดลกลับหัวเราะออกมาอย่างสะใจฮ่าฮ่าฮ่าอย่าคิดว่าจับฉันได้แล้วจะสบายนะเพราะยังไงฉันก็มีทางออกมาล้างแค้นพวกแกอยู่ดีด้วยความโมโหคงเดชกระแทกปืนใส่ที่ขมับของธนดลอย่างแรงจนมันสลบคาที่ก่อนที่ลูกน้องคนอื่นๆจะรุดเข้ามาช่วยจับกุมตัวมันส่งตัวกลับไปยังสถานีตำรวจในเวลาต่อมาคืนนั้นเองขณะที่รถตำรวจแล่นมุ่งหน้ากลับสู่เมืองคงเดชนั่งพิงหลังกับเบาะแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ในที่สุดศึกครั้งยิ่งใหญ่ก็ผ่านพ้นไปโดยที่เขาและครอบครัวยังคงปลอดภัยดีการันตีว่าแผ่นดินนี้จะสงบไปอีกนานแม้อาจจะต้องแลกมาด้วยบาดแผลทั้งกายใจมากมายแต่นั่นก็คุ้มสำหรับการปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรติของเขาเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคงเดชกดรับสายโดยอัตโนมัติคิดว่าจะเป็นสายจากครอบครัวแต่กลับได้ยินเสียงสั่นเครือของมินตราขอโทษนะคะที่ทำให้คุณต้องเสี่ยงอันตรายตอนแรกฉันตั้งใจว่าจะช่วยคุณแต่สุดท้ายก็กลายเป็นตัวทวงไม่เลยครับถ้าไม่มีคุณครอบครัวผมก็คงไม่รอดต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับจากนี้ไปเราอาจจะต้องเว้นระยะห่างกันสักพักเพื่อความปลอดภัยขอโทษที่ต้องเป็นแบบนี้นะครับฉันเข้าใจค่ะและฉันก็เป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักคุณสายสืบไร้เงาขอให้คุณโชคดีนะคะแต่ถึงอย่างนั้นภารกิจของเขาในฐานะสายสืบไร้เงาจะต้องดำเนินต่อไปยังมีความยุติธรรมอีกมากมายที่จะต้องเดินหน้าเรียกร้องเพื่อให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นเขาสัญญากับตัวเองเช่นนั้นหลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาคงเดชก็นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่นานบาดแผลทั้งกายใจยากจะเยียวยาแต่เขารู้ว่างานในฐานะผู้พิทักษ์ยุติธรรมไม่เคยสิ้นสุดผมต้องกลับไปทำหน้าที่ต่อเพื่อให้คดีอื่นๆได้รับการแก้ไขเวลาผ่านไปหลายปีความทรงจำเกี่ยวกับคดีธนดลจางหายไปแต่เรื่องราวของสายสืบไร้เงากลับโด่งดังกว่าเดิมใครต่อใครก็พากันกล่าวถึงเขาว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงเขาเดินทางไปเยี่ยมสุสานของเหล่าเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่รวมถึงมินตราที่ถูกลอบสังหารหลังจากออกจากโรงพยาบาลพวกคุณคือผู้กล้าตัวจริงขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะเขาหันกลับเดินห่างออกจากอดีตที่เจ็บปวดตั้งใจก้าวสู่เส้นทางสายสืบต่อไปเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และนำตัวคนชั่วมาลงโทษแม้จะต้องเสี่ยงอันตรายเพียงใดก็ตามคงเดชในฐานะผู้การเริ่มปั้นสายสืบไร้เงาคนใหม่ขึ้นมาเพื่อส่งต่ออุดมการณ์แห่งความยุติธรรมนี้งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณอาจเจอเรื่องเลวร้ายมากมายแต่จงอย่ายอมแพ้เพราะท้ายที่สุดแล้วความจริงและความถูกต้องจะปรากฏเสมอครับท่านผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าสายสืบอย่างเราจะยืนหยัดเคียงข้างความยุติธรรมเสมอครับแม้โลกใบนี้จะเต็มไปด้วยความมืดมนแต่เขาเชื่อว่า
ยังมีความหวังตราบใดที่ยังมีสายสืบไร้เงาผู้ซื่อสัตย์และกล้าหาญคอยต่อสู้กับอาธรรมอยู่เบื้องหลังทุกอย่างจะดีขึ้นในสักวันจบบริบูรณ์